หากพูดถึงจังหวัดอยุธยาหลายคนคงจะนึกถึงโบราณสถานวัดหรือแม้แต่กุ้งแม่น้ำแต่เชื่อไหมครับว่าอยุธยาก็สามารถมาตั้งแคมป์ชิลๆนอนริมน้ำได้และนี่คือการมาตั้งแคมป์ที่อยุธยาในราคาคนละ150 บาทตกขนาดนี้จังหวะนี้ต้องหยุดแล้วบรรยากาศช่างแสนดีครับชีวิตช่างมีความสุขสวัสดีครับทุกท่านนะฮะโอเควันนี้จะมากางเต็นท์ที่อยุธยานะครับที่มีชื่อว่าหมาหนังกลับนะครับหรือเรียกง่ายๆว่าที่คือการกางเต็นท์เก็บผักเพราะว่าที่นี่เขามีปลูกพวกพืชผักสวนครัวไว้ให้แบบคนที่มากางเต็นท์เก็บไปทำกับข้าวกินได้เลยนะเดี๋ยวผมขออนุญาตถอดเพราะว่าตรงนี้ไม่มีคนแล้วนี่คืออยู่ในอยุธยานะครับก็มีบรรยากาศริมน้ำอย่างที่เราเห็นก็เดี๋ยววันนี้จะมากางเต็นท์กันเราก็มาเที่ยวแบบ New Normal นะ New Normal คือเราขึ้นจากรถนะครับเราจะไม่แวะที่ไหนเลยนะครับตรงศูนย์ที่พักแล้วก็มีการตกลงกันที่พักเพื่อห้ามให้พื้นที่ของเราเป็น private เนาะไม่เจอคนอื่นมีแค่คนของเราอย่างเดียวครับตรวจทุกอย่างเรียบร้อยนะครับปลอดภัยเริ่มการถ่ายทำได้เดี๋ยววันนี้จะพามารู้จักที่นี่กันนะครับหมาหนังกลับเนี่ยก็พอดีพี่เจ้าของเนี่ยเขาชอบหมาเป็นคนที่เรียนเกี่ยวกับทำเกี่ยวกับหนังภาพยนตร์ครับส่วนกลับในที่มาจากคำว่าคลับแต่ว่าอยากให้มันเรียกง่ายขึ้นก็เลยเป็นหมาหนังกลับเดี๋ยวเราไปดูกันนะและทริปนี้ครับเราจะมาออกแคมป์กับนี่ด้วยครับนี่คือ Garmin Instinct Solar นะครับก็ทุกคนรู้อยู่แล้วปกติผมใส่ Garmin ตลอดอยู่แล้วนะครับเพราะว่าด้วยความที่แบบเป็นคนทำ Activity เยอะอย่างเงี้ยเวลาเดินทางเนี่ยอย่างที่บอกไปมันมี GPS ด้วยนะครับเป็น GPS 3 แกนนะครับ3แกนดียังไงก็คือเวลาเราไปแบบเข้าป่าไปขึ้นเขาลงห้วยต่างๆเนี่ยมันก็จะไม่หลงทางเพราะว่ามันจะมี GPS บอกตลอดว่าเราอยู่จุดไหนอยู่ตรงไหนอะไรยังไงแล้วนะฮะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยโซล่าเนี่ยก็คือเป็นแบตที่เป็นใช้พลังงานแสงอาทิตย์เพราะนั้นไม่ต้องห่วงเรื่องแบตครับมันชาร์จตลอดเวลาไปเดี๋ยวเราไปกางเต็นท์กับทีมงานเรากันที่นี่นะครับคน150 บาทนะครับอย่างที่เห็นนะตรงนี้ก็จะมีกางข้างบนต้นไม้ได้ด้วยนี่เห็นไหมบนนั้นใกล้ชิดธรรมชาติแล้วก็ข้างหลังเนี่ยเป็นเหมือนใต้ถุนบ้านมีจิ่งช้านะฮะน่ารักนะแล้วก็มีนี่เปลอย่างที่เห็นแล้วก็ฝั่งนู้นก็จะมีที่กางเต็นท์อีกจุดหนึ่งแต่ว่าเราแยกกันนะฮะแล้วก็นี่น่าจะเป็นบ้านที่พี่เขาอยู่เพราะว่ามีแผ่นม้วนฟิล์มหนังอยู่ในนู้นและวิวนี้เขาเรียกว่าวิวสันโอ้โหบรรยากาศดีนะเนี่ยสมกับเป็นอยุธยาผมบอกทุกคนเลยนะครับว่ามันเป็นเรื่องธรรมดามากเพราะว่าเวลากางเต็นท์อ่ะมันร้อนใช่ไหมใช่ครับนี่ไงฝนให้ฝนก็ตกให้เต็มที่สบายใจยากอะไรไปหมดแล้วนะครับตอนนี้ที่กางไว้ทั้งหมดเพราะว่าลมพายุเข้านะฮะนั่นแหละครับคุณผู้ชมตอนนี้เรียกได้ว่าพายุดีกว่าแต่เขาก็ยังยืนยันที่จะไปจังหวะนี้ต้องหยุดแล้วจังหวะนี้ต้องหยุดแล้วเพราะว่าอันนี้มันเปียกไม่ได้เดี๋ยวมันจะข้างในมันจะเปียกตกขนาดนี้ทุกคนครับคงจะไม่ไหวทำตามไม่ได้โอ้โหกลัวร้อนอ่ะท่านกลัวร้อนจัดให้แบบชำๆเลยนี่สภาพนะพื้นไม่เปียกครับพี่พื้นไม่เปียกฮะแต่ว่าตัวเปียกหมดแล้วยังสมอบกนี่พื้นไม่เปียกเป็นไงครับคุณภาพกาวคุณภาพเรื่องกาวคุณภาพนี่ถามเขาได้เลยใช่ครับผมดมตลอดยิ่งขาวๆจะยิ่งดีเลยนี่ยังไม่ได้รีวิวนะครับนี่ห้องน้ำส่วนกลางก็จะแบ่งเป็นผู้หญิงประตูฟ้าผู้ชายประตูแดงนะครับก็จะมี2ห้องเนาะนี่ข้างในเข้าไปปุ๊บก็จะเป็นโถห้องหนึ่งอีกห้องหนึ่งน่าจะอาบน้ำหรือเปล่าใช่ครับก็คือเป็นห้องน้ำหนึ่งนะครับห้องอาบน้ำหนึ่งแล้วก็จะมีบ้าน1หลังนะฮะสำหรับคนที่ไม่กางเต็นท์นอนได้ตรงนู้น1อันอยู่ริมน้ำผมรอแดดมานานแล้วเพราะอะไรรู้ไหมครับเมื่อไหร่ที่แดดมาครับGarmin Instinct Solar จะชาร์จแบต
เพราะว่าเขาชาร์จแบตจากแสงอาทิตย์นะฮะนี่ฮะเนี่ยสังเกตได้เพราะว่าเห็นไหมมันจะมีขึ้นข้างๆเห็นปะขีดแต่ว่าเนี้ยแดดยังไม่แรงมากถ้าแดดแรงก็จะขึ้นเนี้ยเพิ่มมาละเพิ่มอีกขีดนึงถ้าแบบเต็มก็คือแปลว่าแดดแรงสุดใช่มันก็ชาร์จแบตได้แล้วก็นอกนั้นครับก็เป็นฟังก์ชันเกี่ยวกับพวกการออกกำลังกายเล่นกีฬาอย่างเงี้ยก็จะมีครบทุกประเภทนะฮะแล้วก็ที่สำคัญเลยคือ ก็จะมีการนับก้าวแล้วก็เนี่ยอัตราการเต้นของหัวใจอย่างเนี้ยเราจะเริ่มการแต่ตอนนี้หัวใจผมปกติอยู่นะครับ80-90เนี่ยคือยังไม่ได้เต้นแรงมาก เพราะว่าถ้าหัวใจเต้นแรงเนี่ยน่าจะเริ่มแดง หน้าที่ป้าย ใช่เธอหรือนี่ที่รอตลอดมาครับพวกเรากางเต้นครับ กระเต้น อ้าวขุนเงินเข้าเมาแต่พนักงานต้อนรับนะครับหมาหนังกลับนะครับเดี๋ยวเราวันนี้จะมีการกลับหนังหมา ไม่ใช่ ห้ดูนะครับแบบแวกออกมาหนังกลับเนี่ยล้อเล่นครับ ผมรักหมาจะตายวันนี้ก็กางคาร์ฟเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็กางเต็นท์นะฮะแล้วเดี๋ยวเราจะมาตั้งโต๊ะนะครับ ตั้งโต๊ะเสร็จก็เล่าปี่หลายคนงงใครว่าตั้งโต๊ะ เป็นตัวละครในสามก๊กนะครับ ต้องอ่านถึงจะเข้าใจตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วไปเปิดห้องโรงแรมนอนกัน แน่คนเขาก็รู้หมด อะไรนะ คนเขาก็รู้หมด รู้อยู่แล้วปลอมๆแล้วนะสายเอาดอปลอมๆนะครับสุดท้ายนอนแอร์อยู่ดี แล้วเราทำทรง ทำทรงถ่ายรูปลง IG อ่ะแต่เรื่องลุยเนี่ยเรื่องจริงนะครับเพราะว่ามันก็เลยต้องใช้ไอ้นี่การมินอินสติ้งโซล่า เหมือนเมื่อกี้พี่บัส ไม่เป็นไรนะ อะไรนะ เป็นไรฮะ เกาเฉย อ๋อ สัน เหมือนเมื่อกี้จังหวะมันกระแทกโดนหรือเปล่า ๆไม่เป็นไรครับ เพราะว่ามันใช้วัสดุอย่างดีครับมันจะกันพวกกระแทกกันลอยมันใส่ออกไปลุยได้อะคุณไม่ต้องห่วงหลายคนถามนะครับว่าฉันจะมาทำอะไรที่นี่ผมบอกเลยนะฮะอีฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน โอ้โหแล้วหนัก ไอ้ดูนั่นสิโอ้นี่มันอะไรกันครับเนี่ยเข้าสู่โหมดการทำกับข้าวท่ามกลางสายฝนบรรยากาศช่างแสนดีครับชีวิตช่างมีความสุขนะครับวันนี้ผมพานะครับเชฟเอ็มนะครับเชฟเอ็มนะครับจากร้านไฮบาร์มหาเขียวนะครับผมวันนี้เฮียเขามาเองวันนี้เราจะทำเมนูอะไรครับเชฟ เป็นสเต็กครับ สเต็ก เป็นสเต็กหมูคุโรบุตะ นี่ครับผม แล้วก็มีเครื่องเคียงเป็นผักต่าง อ่า ๆ แต่ว่าผักต่างๆนี่ ครับ เอาไว้ถ่ายรูป ครับ ครับผมเราไม่ค่อยกินกันอยู่แล้ว นั่นแหละฮะเนี่ยฮะแล้วก็ไปหยิบของนี้ที่ออฟฟิศกูมาด้วยนะครับเก็บไว้กินข้าวของกู จัดมาให้เขาจัดมาให้ เดี๋ยวมึงถ่ายต เอามาทั้งหมดเลยนะเนี่ย เอามาเยอะด้วยเหรอฮะน่ะ เอามาหมดเลยกูเอาไว้กินข้าวของกู ผมแบ่งมา แบ่งมาก็ แบ่ เห ง ลือ มาอะไรหนีโอ้โหนี่นะ มีอยู่พี่ แต่มีอยู่อันนึงเดี๋ยวไว้ให้อันนึง เสร็จแล้วครับนี่คือฝีมือเชฟเอ็มครับเมนูสเต็กหมูคุโรบุตะซื้อจากมินิมาร์ทใกล้ๆแต่ใส่ผักน้อยใหญ่ใส่ลงไปดูสวยดีครับ ครับผม โอ้เป็นไงฮะชื่อวันนี้ ยากเลย ชิมซะหน่อย ก่อนชิมฮะ อะไรครับ ดูก่อนว่าสุกหรือเปล่า เฮ้ยมันแน่อยู่แล้วอธิชาติ อ้าม เฮ้ แล้ว ย พูดออกมาดังๆว่าดีบ เฮ้ยอร่อย ได้ เหมือนเขาปรุงมาอยู่แล้วป่ะ เขาปรุงมาแล้วฮะ อุ้ยเยี่ยมเลยครับ อย่างเรา มื้อเช้านะครับ โดยฝีมือพัตตาคารนะครับ ก็คือที่เนี่ยเขาจะมีผักนะครับ มันจะเป็นแคมปิ้งที่เขาปลูกผัก ใช่ ส่วน แต่ว่าต้องดูเช็คด้วยครับ ว่า วันนี้เขาปลูกอะไร มันอยู่ที่ช่วง ใช่ วันนี้เขาปลูกอะไรครับ ช่วงนี้มาเป็นพวกแบบกระเพราโหระพาฮะ กะ กำ เพ ลั ราง ขึ้นแต่ว่าต กำ ร ลัง งนู้นมีผักอย่างอื่นด้วยแต่ว่าเหมือนเขาเพิ่งตักอะไรไป เพราะตอนนี้อินเสิร์ตขึ้นอยู่ เอา อินเสิร์ตขึ้นตอนเก็บอยู่ ตอนพูดนี่คือ อิน ภาพ เสิร์ต ขึ้นอยู่ ภาพขึ้นอยู่ บอกไว้เป็นคนตัดมันไม่ทำ แล้วก็เอามาทำเป็นผัดขี้แมว ผัด อะไรครับ เกือบขี้เมาฮะเกือบจะเมาแต่ไม่เมา อ๋อ ผัดกึ่ม ก็กึ่มๆแบบมาไม่เต็ม
ดาวพูดออกมาดังๆว่า เค็ม ไม่โอเค จริงเหรอ อืม ไม่ได้ใส่ปรุงรสอื่นนอกจากเค็ม นี่ก็ อ๋อ อาหารเบสิกทั่วไปครับเมนูอาหารเช้าไส้กรอกไข่ดาวมีมื้อเช้าไม่ต้องอะไรเยอะกินแค่นั้นโอเคแล้วสบายๆก็ที่นี่เขาก็อยู่ได้ตั้งแต่ตอนถึงเที่ยงนะครับเวลาของเขาคือต้องออก ถ้าจะเข้ามาพักเนี่ยต้องมาก่อน6 โมงเย็น6 โมงเย็นเขาไม่ให้เข้าแล้วนะครับ เพราะว่าพี่จูกลับบ้านครับ ครับผมง่วงนั่นแหละครับอ่ะกินข้าว ข้าวฮะ ฝนตกอีกแล้ว ทีนี้แล้วตอนแรกนะครับตามแผนของเรานะฮะเราจะเอาเรือลำนี้นะครับลงน้ำพอลงน้ำเสร็จปุ๊บนู่นจะพายออกนู่นไปวัด แต่ตอนนี้ตกหนักแล้ว หน้าฝนมันก็ได้แบบฟิลบรรยากาศแบบชิลๆมันได้เป็นอีกอารมณ์หนึ่งคนละอารมณ์กัน จริงๆต้องบอกว่าอย่างข้อดีเนี่ยก็คือเวลาเรามาเที่ยวเนี่ยมันก็จะเจอสถานการณ์อย่างเงี้ยแบบเละๆลุยๆพังๆกระแทกอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะก็คือเราก็ต้องแบบมีอุปกรณ์ที่ทำให้รู้สึกว่าลุยได้เต็มที่ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับนั่นก็คือนี่ครับGarmin Instinct Solar นั่นแหละก็คืออย่างที่บอกไปมันเปียกน้ำได้มันกันนู่นกันนี่ได้นะฮะแล้วก็ที่สำคัญแบตอึดมากนะเพราะว่าตั้งแต่มาเนี่ยผมบอกให้ดูก่อนตั้งแต่มาเนี่ยผมไม่ได้ชาร์จนะครับลืมชาร์จแต่ว่าพอมันชาร์จกับแดดชาร์จกับอะไรเนี้ยมันก็ยังแบบอยู่ได้แบบหลายวันอ่ะตอนนี้แบตก็ยังเหลืออยู่นะขนาดไม่ได้ชาร์จอ่ะเพราะนั้นอันนี้ไม่ต้องห่วงเวลาเราออกทริปออกอะไรเนี่ยก็ชาร์จกับแดดได้เลยเดี๋ยวเราจะรอดูอีกสักแป๊บหนึ่งว่าเราจะได้พายเรือไหมเพราะว่าถ้ามันไม่ไหวจริงๆก็อาจจะไม่ได้พายนะครับต้องขอโทษทุกท่านจริงฝนตกได้ตกดีจริงๆเชียวมาแล้วครับในที่สุดฟ้าก็ประทานให้ฝนเบาลง ใช่เบาลงน้อยนึง เราจะพายเรือไปวัดนะครับนี่เอาแค่นี้ มันจะไปยากตรงไหน ที่จะยากอะไรซื้อพลังมาได้ยังไงไม่ระวังเพื่อน นี่ที่นี่ก็ดีอย่างหนึ่งนะฮะ ครับพี่ เวลาเราหิวอะ แล้วก็ กินผักตบผักตบนี่กินไม่ได้ใช่ไหม ไม่ได้ครับแต่ว่าเอาไปทำพวกเครื่องจักสานได้ เขาเพิ่งเอามาทำตอนหลังๆนี่ใช่ไหม ใช่ครับ เมื่อก่อนเนี่ย เขา คือ เพิ่ง มัน เจอ คือผักที่แบบไม่มีประโยชน์แล้วก็เป็นปัญหา เพราะว่ามันแบบแห้เร็วมากไปแล้วครับตอนนี้ออกแล้วนะครับจะบอกว่าอยุธยานะมีอะไรมากกว่าแค่เมืองเก่าไม่ได้มีแค่วัดไม่ได้มีแค่อะไรนะมีจุดกลางแคมป์นะครับมีอะไรต่างๆมากมายพายเรือเล่นนะก็มาเที่ยวกันได้นะครับส่วนใครนะครับกำลังหานาฬิกาที่เป็นสมาร์ทวอชนะครับนี่เอาไว้ออกประจนภัยนะครับคู่กันไม่ต้องชาร์จแบตเยอะนะครับรับจากแสงแดดเอานะครับ Garmin Instinct Solar นะครับหาซื้อได้แล้วครับช่องทางออนไลน์ตามนี้ มึบเข้าให้ นะครับราคา 13,690 บาทก็ขอบคุณมากๆนะครับเอาล่ะเดี๋ยววันนี้เราไปกันแล้วนะครับไปเจอกันใหม่ตอนต่อไปนะฮะวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe เราด้วยนะเป็นกำลังใจให้เรานะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ